ชนชาวไทยดำมีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแคว้นเมือง12 จุดไทยในพงศาวดารเมืองไรว่าได้กล่าวไว้ เมืองที่พวกผู้ไทยดำอยู่นั้นคือเมืองแถงหนึ่งเมืองควายหนึ่งเมืองตุงหนึ่งเมืองม้วยหนึ่งเมืองลาหนึ่งเมืองโมะหนึ่งเมืองวัดหนึ่งและเมืองซางหนึ่งรวมเป็น8เมืองเมืองผู้ไทยขาว4เมืองผู้ไทยดำ8เมืองรวมเป็น12เมืองจึงเรียกว่าเมือง12ผู้ไทยแต่ปัจจุบันนี้เรียก12จุดไทยเขต12จุดไทยบริเวณลุ่มแม่น้ำดำและแม่น้ำแดงในเวียดนามทางภาคเหนือซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวไทยดำไทยแดงและไทยขาวการสวมเสื้อนิยมสวมเสื้อผ้าสีดำซึ่งย้อมด้วยต้นหอมหรือคามโดยชาวไทยดำอยู่ที่เมืองแถงหรือแถนแต่เดิมเป็นเมืองใหญ่ของแคว้น12 จุดไทยแต่ปัจจุบันคือจังหวัดเตียนเบียนฟูอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนามมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาวทิศเหนือติดกับตอนใต้ของประเทศจีนการอพยพและการตั้งรกรากในไทยของชาวไทยดำมีถึง3ครั้งด้วยกันครั้งที่1ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้ไปตีเมืองเวียงจันทร์ในปีพ.ศ. 2321ครั้งที่2ไปตีเมืองหลวงพระบางไปตีเมืองทันเมืองม้วยแล้วพาครัวไทยเวียงไทยดำลงมากรุงธนบุรีในเดือนที่ให้ไปอยู่ทางเพชรบุรีครั้งที่3รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวประมาณพ.ศ. 2378ก็ได้นำครอบครัวชาวไทยดำเข้ามาอยู่ในไทยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพญาธรรมายกกองทัพขึ้นมาเมืองแถงได้เอาครัวเมืองแถงและ12 จุดไทยซึ่งเป็นไทยดำลงมากรุงเทพมหานครและพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้พวกไทยดำเหล่านั้นไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ณเมืองเพชรบุรีจนได้ชื่อว่าลาวส้มตั้งถิ่นฐานอยู่จังหวัดเพชรบุรีเป็นแห่งแรกซึ่งมีภูมิประเทศเป็นป่าเขาเหมือนกับถิ่นฐานเดิมต่อมาชาวไทยดำก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินในที่อื่นๆเช่นในจังหวัดนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีพิจิตรชุมพรและสุราษฎร์ธานี